ชื่อว่าคนไทยทุกคนต้องรู้จักกับจอมพลป.พิบูลสงครามอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่4ของประเทศไทยผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยและรักษาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยในสมัยใหม่รวมกว่า15ปีแต่รู้หรือไม่ว่าการดำรงตำแหน่งที่แสนยาวนานนั้นกลับสร้างภัยให้กับตัวของจอมพลป.อยู่ไม่น้อยวันนี้จะพาย้อนกลับไปเล่าเหตุการณ์ในอดีตของนายกกระดูกเหล็กที่ถูกลอบสังหารให้ฟังกันจอมพลป.พิบูลสงครามเดิมชื่อแปลกขีดตสังขะเกิดวันที่14กรกฎาคมปี2440เป็นบุตรของนายขีดและนางสำอางขีดตสังขะสมรสกับท่านผู้หญิงละเอียดพันกวีมีบุตรธิดาร่วมกัน6คนจอมพลแปลกพิบูลสงครามเข้าศึกษาขั้นต้นที่โรงเรียนกลาโหมอุทิศและโรงเรียนวัดเขมาพิรัตตารามจังหวัดนนทบุรีจากนั้นได้เข้าศึกษาต่อในโรงเรียนนายร้อยทหารบกกระทั่งสำเร็จการศึกษาเมื่อปี 2459 ขณะอายุ 19 ปี โดยได้รับยศนายร้อยและเข้าประจำการที่กองพลที่ 7 จังหวัดพิษณุโลกจากนั้นไม่นานได้สอบเข้าโรงเรียนเสนาธิการได้เป็นที่ 1และเดินทางไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกประเทศฝรั่งเศสณที่แห่งนั้นเองร้อยโทแปลกขีดตสังขะนักเรียนวิชาทหารปืนใหญ่ประเทศฝรั่งเศสกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์อีก6คนหนึ่งในนั้นก็คือปรีดีพนมยงค์นักเรียนวิชากฎหมายประเทศฝรั่งเศสตั้งคณะราษฎรขึ้นมามุ่งหมายจะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อกลับจากต่างประเทศร้อยโทแปลกเข้ารับราชการมีความเจริญก้าวหน้าตามลำดับได้รับบรรดาศักดิ์ให้เป็นหลวงพิบูลสงครามส่วนปรีดีพนมยงค์เป็นหลวงประดิษฐ์มนูธรรมทุกคนไม่ได้คิดที่จะทิ้งอุดมการณ์ยังคงมุ่งมั่นที่จะมีการปฏิวัติจากจุดเริ่มต้นในปี 2469 ภารกิจดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2475 โดยได้รับกำลังเสริมสำคัญอย่างสายทหารในการเปลี่ยนแปลงการปกครองร่วมกับคณะราษฎรจอมพลป.พิบูลสงครามได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 4 ของประเทศไทยดำรงตำแหน่งครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลรัชกาลที่ 8 เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2481 จนถึงวันที่ 1 สิงหาคม ปี 2487 ก่อนที่จะกลับมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 2 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 8 เมษายน ปี 2491 จนสิ้นสุดตำแหน่งเมื่อวันที่ 16 กันยายน ปี 2500 รวมทั้งสิ้น 14 ปี 11 เดือนแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองและเข้ามารับดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของจอมพลป.ไม่ได้ถูกโรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบเพราะเคยถูกลอบสังหารมาแล้ว3 ครั้งแต่รอดชีวิตมาได้ทุกครั้งจนได้รับสมญานามว่าจอมพลกระดูกเหล็กเรื่องนี้มีบันทึกไว้ในหนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามณเมรุวัดธาตุทองเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ปี 2527 ซึ่งพลตรีอนันต์พิบูลสงครามบุตรชายของจอมพลป.พิบูลสงครามนั้นเป็นผู้ให้รายละเอียดไว้ว่าครั้งที่ 1 วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 2477 จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นไปเป็นประธานมอบรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลระหว่างเหล่าทัพต่างๆที่ท้องสนามหลวงแต่ถูกคนร้ายบุกประชิดตัวและใช้ปืนพกสั้นยิงในระยะเผาขนแต่เคราะห์ดีได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยส่วนคนร้ายถูกจับได้แม้จะถูกพิพากษาลงโทษจำคุก 16 ปีก็ไม่ยอมซัดทอดว่าใครเป็นผู้เกี่ยวข้องกับการจ้างวานบงการเขาครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2481 จอมพลป.พิบูลสงครามถูกคนใช้ในบ้านนำอาวุธปืนพกมายิงขณะแต่งเครื่องแบบเต็มตัวอยู่ในบ้านพร้อมที่จะเตรียมออกไปทำงานแต่กระสุนดันพลาดขณะที่คนร้ายก็ไม่ยอมซัดทอดว่าใครเป็นผู้บงการครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2481 จอมพลป.พิบูลสงครามถูกแม่ครัวในบ้านลอบใส่ยาพิษในอาหารกลางวันขณะนั่งรับประทานอาหารร่วมกับพลพรรคแต่เมื่อรู้ตัวว่าถูกยาพิษได้รีบไปล้างท้องที่โรงพยาบาลทหารบกทันทีส่วนคนร้ายนั้นไม่ซัดทอดผู้ว่างจ้าเช่นเดิมหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์กบฏแมนฮัตตันในปี 2494 ที่จอมพลป.ถูกจี้ลงเรือศรีอยุธยาก่อนที่จะถูกทิ้งระเบิดผ่านเตียงที่ท่านเคยนอนอยู่อย่างเฉียวเฉียด
แต่สุดท้ายก็รอดชีวิตมาได้ทั้งที่เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนับร้อยจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 16 กันยายน ปี 2500 พลเอกสฤษดิ์ ธนรัตน์นายทหารรุ่นน้องที่ท่านไว้ใจและมอบตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกให้กระทำการรัฐประหารจอมพล ป.พิบูลสงครามจึงต้องหลบหนีไปด้วยรถยนต์ส่วนตัวกับผู้ติดตามเพียง2 คนผ่านไปทางประเทศกัมพูชาก่อนจะลี้ภัยทางการเมืองไปที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งที่นั่นจอมพล ป.และครอบครัวได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเพราะทางญี่ปุ่นถือว่าจอมพล ป.เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อญี่ปุ่นเพราะเป็นผู้ยินยอมให้ทหารญี่ปุ่นผ่านเข้าไปในประเทศไทยในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2ด้วยดีไม่ต้องมีการสู้รบยืดเยื้อที่รังแต่จะทำให้เกิดความสูญเสียด้วยกันทั้ง2 ฝ่ายและวาระสุดท้ายของจอมพล ป.พิบูลสงครามก็ไม่ได้มาจากการลอบสังหารแต่ถึงแต่อสัญกรรมด้วยโรคหัวใจวายหลังจากระเหเร่ร่อนออกจากประเทศไทยไปพำนักอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาเกือบ1 ปีเต็มในบ้านของนายวาดะคหบดีญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้จัดการบริษัทน้ำมันมารูเซนก่อนจะยกบ้านหลังหนึ่งให้เป็นที่อยู่อาศัยต่อมาจอมพล ป.พิบูลสงครามได้เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาพักที่เมืองเบิร์กลีย์รัฐแคลิฟอร์เนียเป็นเวลา2 ปีก่อนที่จะกลับมายังประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งกระทั่งจอมพล ป.พิบูลสงครามมีอาการเจ็บหน้าอกซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคหัวใจเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวจนกระทั่งวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2507 จอมพล ป.พิบูลสงครามถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคหัวใจวายรวมอายุได้ 66 ปี 10 เดือน 11 วันโดยมีการจัดพิธีชาปนกิจศพที่วัดเรอิเกจิ ประเทศญี่ปุ่นและทั้งหมดนี้คือประวัติของจอมพล ป.พิบูลสงครามผู้ที่ครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยนานที่สุดเป็นระยะเวลากว่า 14 ปี 11 เดือนและเป็นผู้เปลี่ยนชื่อสยามให้กลายเป็นไทยอีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญทางการเมืองอีกมากมายเลยทีเดียวมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ